สวัสดีครับสวัสดีครับเรามาพบกับติมการในตอนที่2นะก่อนที่เขาจะเดินทางไปประเทศอังกฤษนะครับ เพื่อเป็นโปรสนุกเกอร์อาชีพโรงนะครับเป็นการเขาเรียกอะไรอะวิถีโปรนะครับอันนี้เรามาคุยกันในตอนที่2จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเส้นทางวิถีโปรของเขานะครับการไต่เต้าจากถ้าพูดแบบง่ายๆนะก็คือโนเนมเด็กจากเมืองการนะครับชื่อติมการตอนแรกในดิวิชั่นยังงงๆเลยนะครับว่าอะไรวะคนนี้มันยังไงอยู่ดีโผล่พวดมาเมื่อก่อนติมการที่เมืองการมีนักสนุกเกอร์ที่แบบมีชื่อเสียงของจังหวัดมีใครบ้างตอนนั้นก็มีเท่าที่นึกถึงมีพี่เก๋เก๋เมืองการครับเก๋เมืองการหรือเก๋สไนเปอร์นะครับก็มีแค่นี้เนาะใช่ที่แบบว่ามีชื่อใช่ครับไม่นับเหล่าเซียนแบบเดินสายตามโต๊ะนะครับก็จะมีเก๋สไนเปอร์และอยู่ดีก็มีติ่มการโผล่ขึ้นมานะครับมีคุณอาชื่ออะไรนะอาสมศักดิ์ครับเขาเป็นตำแหน่งอะไรเอ่ยเป็นประธานชมรมที่จังหวัดกาญจนบุรีครับก็คือเป็นประธานชมรมสนุกเกอร์ใช่ครับของเมืองการอยู่ดีเขาก็เอาติ่มเนี่ยมือโนเนมจากเมืองการมาฝากที่ S1 ตอนนั้น S1 ยังไม่มีฝั่งสตาร์ใช่ครับยังไม่ได้ทำฝั่งสตาร์นะครับก็น่าจะประมาณช่วงก่อนโควิดนิดนึงก็ประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาครับแล้วเขาเอามาฝากเพื่ออะไรตอนนั้น ที่การจะมีแข่งดิวิชั่น1ครับครับแล้วก็เขาจะให้ผมเป็นไวการ์ดครับเขาก็เลยเอาผมมาซ้อมเพื่อที่จะไปเตรียมพร้อมเป็นไวการ์ดนะครับนี่ถือว่าเป็นเด็กเส้นหรือเปล่าอยู่ดีโอ้โหได้เขาได้เป็นมือไวการ์ดของคอยต้อนรับเลยครับก็คือเมื่อก่อนก็มีแค่2 คนมีพี่เก๋กับผมครับแต่ตอนนั้นเราประเมินตัวเองไหมว่าในระดับเราเป็นไวการ์ดของจังหวัดเนี่ยครับจะสู้เขาไหวไหมมือดิวิชั่นตอนนั้นนะหมายถึงว่าตอนความคิดตอนนั้นก็คิดว่าเล่นเอาประสบการณ์นี่ครับก็จะคาดหวังว่าจะชนะอะไรแบบนั้นเสร็จปรากฏว่าเกมพลิกครับกำลังซ้อมอยู่ดีๆ ปรากฏว่าโควิดระบาดใช่ แผนเปลี่ยนใหม่หมดเลยชีวิตพลิกเลยครับกลายเป็นว่าดวงของติมนี่พลิกไปเลยก็คือไม่ใช่แค่มาซ้อมเป็นวายการ์ดแล้วกลายเป็นว่าคุณต้องมาเริ่มต้นใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าโควิดครับยังไงครับมาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เลยใช่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่โควิดปิดหมดใช่ครับแต่คุณ2 คนซ้อมครับซ้อมกับใครอะไรยังไงบ้างซ้อมกับไบร์ท2 คนครับเมื่อก่อนก็โอ้โหโต๊ะปิดก็มาเปิดห้องวีครับซ้อมกับไบร์ท2 คนใช่ซ้อมตั้งแต่10 โมงก็ทุ่ม2 ทุ่มก็กลับแล้วครับก็คือโต๊ะปิดนี่หมายถึงว่าสนุกเกอร์ขับทั่วประเทศนี่ห้ามเปิดเขาก็เรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้ล็อกดาวน์ครับใช่ไหมใช่มันเป็นกฎนะทุกคนสถานบริการปิดหมดเลยที่ไหนที่มีคนอยู่เยอะๆให้ปิดแล้วก็เหมือนเขามีมาตรการคนในกรุงเทพห้ามออกต่างจังหวัดด้วยอะไรแบบนั้นเอาเหรอใช่เมื่อก่อนจำไม่ได้แล้วแต่รู้แต่ว่าเราลุงใช้คำว่าเด็ก2 คนพี่กับน้องเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อนใช่ไหมไม่รู้ครับมารู้จักกันที่วันเนี่ยนะครับแล้วก็บ้ากันอยู่2 คนซ้อมกันอยู่ห้องวีห้องนั้นครับเล่นกันวันหนึ่ง4 เซต5 เซตอยู่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงจำได้ไหมประมาณ10 โมงครับ10 โมงถึงประมาณ3 ทุ่มครับซ้อมกันประมาณนั้นซึ่งตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ของน้องไบร์ทแล้วก็ไบร์ทเนี่ยก็พักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่เดียวกันใช่ที่เดียวกันก็เวลามาซ้อมกันมากับผมเลยครับนั่งรถไปกันขับโตโยต้าวีออสสีขาวนะใช่ครับบึ้นแล้วก็มาซ้อมกันใช่ครับก็ไม่ไกลครับจากนี้ก็น่าจะประมาณไม่กี่โล5 โลน่าจะได้วันนั้นแล้วเสร็จการที่ทาง S1 เปิดฝั่งสตาร์สเตเดียมมีสตาร์สเตเดียมเรียกว่าฝั่งสตาร์นะฝั่งใหม่มีโต๊ะสตาร์ลิขสิทธิ์แท้ครับตัวตอนนั้น550,000ครับ550,000ตอนนี้ไม่ได้ละ700,000 800,000แล้วก็โอ้โหพลาดนำมาเทนด้วยนะตอนนั้นนะใช่
ตอนนั้นตื่นเต้นไหม โอ้ตื่นเต้นครับ อยากซ้อมโต๊ะสตาร์ด้วย แล้วก็ที่เมื่อก่อนแข่งที่ TBC ก็ใช้โต๊ะสตาร์เหมือนกัน ก็เหมือนได้ซ้อมโต๊ะแข่งอะไรพวกนี้ครับ ใช่ ก็เลยแบบว่าแจ็คพอตเลย ครับ ก็คือได้ซ้อมกับโต๊ะสตาร์ของแท้เลยนะครับ ครับ มันมีอยู่ตั้งข้างนอก5ตัว แล้วก็มีสตาร์สเตเดียมอีกตัวหนึ่ง ครับ กลายเป็นว่าโอกาสเนี่ยพอมาอยู่ S1 โอกาสเริ่ม มากขึ้น เกิดขึ้นแล้วมากขึ้นแล้ว และเสร็จแล้วเราก็ย้ายมาซ้อมที่ฝั่งสตาร์ใช่ไหม ครับ ได้ปะทะกับมือโปรที่เขามาเยี่ยมเยือน PS PM อะนะครับ มาเยี่ยมก็ PF มีหมูมีพี่ต๋องนะครับ นักกีฬาหลายๆคนก็มารวมโอ้โห ใช่ คึกคักเลยจำได้ เมื่อก่อนพวกทีมชาติมาบ่อยครับ แล้วเราก็ได้มีโอกาสปะทะฝีมือกับมือใหญ่ ครับ ๆ เหมือนว่า เขาก็เอาจริงๆตอนนั้นเขาก็น่าจะสงสัยนะว่าติมนี่หน้าเหมือนแขกปากีนี่ไผ่เนี่ย ว่าอ๋อติมเขาก็เริ่มรู้จักติมจากที่นี่กัน ครับ ผลงานของติมเนี่ยลงไปดูตารางล่าสุดอันดับล่าสุดอะในดิวิชั่น1อะติมอยู่ที่อันดับที่44แต่ไบร์ทอะตอนนี้พุ่งขึ้นไปอันดับ15แล้วของประเทศไทย ครับ ก็พูดถึงผลงานในระดับแรงกิ้งประเทศไทยอะเป็นไงบ้างครับ ก็ถือว่ากลางๆครับ ไม่ได้ดีมาก กลางๆใช่ไหม ไม่ได้แย่มากก็กลางๆครับ เข้ารอบ16กับรอบ8อะไรยังไงบ้างครับ มีรอบ16รายการแรกน่าจะที่ประจวบครับ ประจวบเมื่อ2 ปีที่แล้วมั้งครับ ก็คือได้ไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับ ใช่ใช่ครับ ที่ แล้ว ป ก็ ระจวบคีรีขันธ์ไม่ใช่วายการนะ ไม่ใช่ครับ คัดติดครับ แล้วก็ เออ ได้ไปเล่น เข้ารอบรอบ8มีรอบ8เมื่อที่รายการที่ผ่านมานะครับที่พิษณุโลกครับ 8อ๋อก็ถือว่าเนี่ยคือผลงานที่ดีที่สุด ครับ ยังไม่เคยสัมผัสถ้วยแรงกิ้งประเทศไท ยั ย งครับ นะครับ แล้วก็ แต่ มี ก้าวข้ามไม่เรียกก้าวข้ามก้าวกระโดด ครับ เดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวกลายไปเป็นโปรก่อนนะครับตอนนี้จะมาถึงข้อสุดท้าย มองดูแล้วเนี่ย การพัฒนาเนี่ยมันเกิดจากหลาย ๆ อย่าง จากการได้ซ้อมซ้อมกับไบค์ ครับ แล้วก็ได้มีโปรเนี่ยในโปรไทย มีโปรโลกด้วยนี่ ครับ เราได้โอกาสในการที่เนี่ยอยู่ในห้องเนี้ยสตาร์สเตเดียม ครับ ได้เล่นกับโปรระดับโลกใครนะ มีสจวตบิงแฮมครับตอนนั้น ครับ แพ้เขา3-1ครับ วันนั้น ในเกม วันนั้นรู้สึกไง ตอนนั้นก็ ตื่นเต้นไหม ตอนนั้นไม่ครับ ไม่ตื่นเต้น เฉยงงไงวันนั้นทำไมไม่ตื่นเต้นก็มาแทงก็แทงถือว่าแทงดีเลยครับ ได้เฟรมเขาเฟรมหนึ่งแล้วก็จริงๆต้อง2-2นะครับ หลุดทะลุหลุมกลางแล้วเขาแทงหมดครับ ก็คือเราอ่ะไม่กดดัน ครับ เพราะยังไงเราก็ยังไง ใช่ ทุกคนก็มองว่าสู้ไม่ได้ ครับ แต่ปรากฏว่ามันก็เลยไม่กดดันแล้วก็ได้เล่น ครับ เกือบไปเหมือนกัน นะตอนนี้มาสุดท้ายสำหรับตอนนี้ก็คือ ตอนที่2ก็คือ วันนี้เราได้เป็นโปรแล้วได้ไปอังกฤษแล้วสำหรับผมมองว่าโดยหลักสำคัญเนี่ย นอกจากตัวติมเองแล้วที่มีความสามารถ ก็คือแรงผลักดัน แล้วโอกาสโดยเฉพาะ S1 น่ะที่เขาให้โอกาสคนอะไรยังไงบ้าง ถ้าพูดถึง S1 ก็ ที่เขาสนับสนุนเต็มมาตั้งแต่ต้น ก็ซ้อมฟรีครับ ซ้อมฟรีนี่ซ้อมบนโต๊ะสตาร์ ใช่ แพ้ลิขสิทธิ์นะครับ ซ้อมไปเลยครับ แล้วก็ผ้าเนี่ย เห็นช่วงหลังๆนี่เวลาจะไปแข่งต่างประเทศพี่เอ็มบอกให้เปลี่ยนผ้าให้ด้วย ใช่ให้เปลี่ยนผ้าใหม่ให้เลยครับ จะได้แบบ เออ จะได้ไม่ต้องไปปรับตัวที่นู่นครับ ก็คือแทงได้เลยอย่างเงี้ยครับเพราะ คือ ว่า ทุกอย่างเนี่ย ครับ ปรับให้เลยผืนหนึ่ง14,000 15,000 ใช่ เปลี่ยนเลย ครับ 2 วันขาดเลยเป็นรูเลย นักกีฬาเราซัดสกรูทีเดียวขาดเป็นปากฉลามเลย ฝีมือติ่มหรือเปล่า ผมไม่เคยแทงขาดเลยครับ มั่นใจนะ ครับ แล้วก็อยากให้เต็มพูดถึงS1โอ้โห อุปกรณ์เนี่ยพร้อม อยาก ครับ ซ้อมเต็มที่ ครับ แล้วล่าสุดก็คือ พอฝั่งนี้เปิดเขาทำห้องพัก ครับ เต็มก็บอกโบกมือบายบาย ค่าใช้จ่ายที่อพาร์ตเมนต์ ครับ ใช่ไหม ครับ เมื่อก่อนก็อยู่เนี่ยครับ
อยู่กับเพิ่ม อยู่กับเพิ่มก่อน ไม่คือเราก็ไม่อพาร์ตเมนต์เขาสร้างมีห้องพักด้วยนี่ เราก็มาอยู่ ใช่ ที่นี่ ใช่ เลย ครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ครับ น้ำไฟฟรี ใช่ครับ อาหารพร้อม ใช่ อยากซ้อมไปกี่ชั่วโมงซ้อมไป พร้อมไปเลยครับ โอ้โหฉ่ำเลย ครับ แล้วมีอะไรอีกที่อยากพูด มันไม่ได้มีแค่นั้นหรือเปล่า เขาก็มีF1 มีส่งแข่งครับ รายการที่จะทำให้เราได้เป็นโปรครับเขาก็ส่งแข่งมีพวก WSF แล้วก็ Q School ครับ ไปมาหลายประเทศ ครับมีไป เดี๋ยวจะพูดในตอนหน้า ครับ และยังมีส่วนของแบบเขาเรียกอะไรนะ สนับสนุนให้เราแบบว่า ด้วยการแล้วจัดการบริหารในการสมัครแข่งเตรียมตัวพวกเอกสาร การทำวีซ่าทุกอย่างเลยใช่ปะ ครับ ก็เยอะอยู่ แล้วพี่เอ็มกับพี่เอสอะโดยส่วนตัวแล้วอะ ครับ สองคนให้พูดถึงพี่เอสก่อนก็ได้ ครับ เขาได้มาคุกคีหรืออะไรสนับสนุนช่วยเหลืออะไรเรา เขาก็สนับสนุนทุกอย่างครับ แบบพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาก็สอบถามตลอดว่ามีอะไรขาดเกินก็บอกเขาได้อะไรแบบนี้ครับครับ แล้วพี่เอ็มอะ พี่เอ็มก็เหมือนกันครับ ก็มีอะไรก็บอกเขาได้พวกรายละเอียดอะไรพวกนี้ครับว่าเราขาดเหลืออะไรก็บอกเขาได้แบบบางทีก็เป็นเรื่องการแข่งขันอะไรพวกนี้ว่าเราแทงไม่ดีนะอะไรเงี้ยเรามีจุดบอดจุดเสียอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะดูการแข่งขันของนักกีฬาทุกคน ใช่ เกือบจะ ครับ ทุกแมตช์เลยใช่ปะ ใช่ครับต้นใหญ่ดูทุกแมตช์ครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ดูเพื่อมาดูเพื่อดูผลงานว่าพวกคุณทำอะไรกันบ้างนะครับ เขาดูว่าเกิดความผิดพลาดอะไรแล้วเขาก็โค้ด ใช่ครับ ก็บอกว่าต้องแก้ไขตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราแทงผิดแทงถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือที่ผ่านมาไม่มีใครเคยสอนสนุกเลย ครับ เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็มามีโค้ชที่นี่ ครับ ใครมั่ง โค้ชที่นี่ก็มีอาจารย์ขวัญครับสระบุรีครับ อาจารย์ขวัญ แล้วก็มีพี่เอ็มครับที่คอยดู เพราะแต่ผู้พี่เอ็มจะดูใกล้ชิดหน่อย ใช่ครับ ลูกไหนแทงผิดแทงถูกเขาจะบอกพวกเทคนิคดีๆ ก็ตัวใหญ่ก็รู้จักพี่เอ็มนะครับ เหรอ ครับ แกดูละเอียดมากนี่ ใช่ครับ ไม่ใช่ดูจากการแข่งขันอย่างเดียวนะขนาดกล้องวงจรปิดที่โต๊ะนี่มีทุกมุมทั้งในนอกโต๊ะนี่ ครับ เขาจะเห็นหมดเลยนะติม ครับ ออกไปซิ่งกี่โมงอะไรเงี้ย ใช่ปะ ครับ โอเคนะครับตอน 2 เราจบกันเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวไปพบกันใหม่ตอนหน้านะ เมื่อม้ามืดอย่างติมนะก้าวสู่มือระดับอาชีพโลก ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ